สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Butter Bear DIY นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะแนะนำการถักโครเชต์อีกลายหนึ่งซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างลายดอกบัวกับลายเสานะคะซึ่งเมย์เอาลายนี้นะคะไปประยุกต์ใช้กับการถักเสื้อกั๊กสี่เหลี่ยมหรือจะเรียกว่าพอนโชก็ได้นะคะเพราะเป็นการใส่แบบสวมหัวให้ลูกสาวค่ะท้ายคลิปหลังจากที่เราเรียนรู้การถักเรียบร้อยแล้วนะคะเมย์จะมีไกด์ไลน์เล็กๆเผื่อไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองถักเสื้อกั๊กด้วยค่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในโปรเจกต์นี้นะคะมีไหมพรมไหมโครเชต์3 มมนะคะแล้วก็กรรไกรค่ะไหมพรมที่เมย์ใช้เนี่ยจะเป็น Super Wash Merino 100%เพราะจะถักเสื้อกั๊กไว้ใส่ในฤดูหนาวแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยหรือว่าเมืองร้อนเนี่ยสามารถเลือกใช้ไหมคอตตอนแทนได้โดยความหนาที่ใช้จะเป็นไหมพรมเส้นเล็กนะคะที่เหมาะกับไม้ถักขนาด3 มิลลิมทุกชนิดเลยค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะเราต้องมาดูจำนวนโซ่ที่เราจะใช้ในการถักการที่จะทำลายดอกบัวออกมา1ลายเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด6โซ่ในการถักนะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงคือจำนวนโซ่ของเราต้องหาร6ลงตัวค่ะอย่างวันนี้ในตัวอย่างนะคะ1แถวเราตั้งใจจะถักดอกบัว5ดอกดังนั้นจำนวนโซ่ของเราก็คือ5ดอกคูณ6เท่ากับ30โซ่นะคะพอเราได้เลขจำนวนดอกที่เราต้องการแล้วเนี่ยสุดท้ายให้เราบวกเพิ่มอีก4โซ่ค่ะดังนั้นในวันนี้เราต้องการถัก5ดอก5คูณ6เท่ากับ30แล้วก็บวกไปอีก4โซ่นะคะก็เท่ากับ34โซ่ค่ะงงกันไหมเอ่ยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะแต่ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ไปเริ่มลายถักได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะเริ่มจากการถักโซ่ทั้งหมด34โซ่ค่ะเมื่อเราถักครบแล้วนะคะเราก็จะเริ่มแถวที่1ค่ะให้นับไป5โซ่นะคะแล้วเราถัก1F ที่โซ่ที่5ค่ะจากตรงนี้นะคะเราก็จะได้ 2F ค่ะก็คือนับโซ่4โซ่แรกเนี่ยเป็น 1F แล้วก็เราก็ถักไปอีก 1F ก็จะได้ 2F แล้วนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็ถัก 1F ในทุกโซ่จนจบแถวค่ะก็คือให้ทำเรื่อยๆไปจนจบแถวนะคะพอจบแถวแรกแล้วนะคะเราก็จะได้ทั้งหมด31ค่ะแต่ที่เราเคยบวกไป4โซ่ในตอนที่เรานับตอนแรกนะคะมันก็กลายไปเป็น 1F นั่นเองพอเสร็จแล้วแถวที่2ค่ะก็ให้ทำ1โซ่แล้วก็กลับด้าน 1x ในหลักที่1ค่ะแล้วก็2โซ่แล้วก็ให้เว้นไป2หลักแล้วก็ไป 1F ในหลักต่อไปค่ะเสร็จแล้วก็ถัก2โซ่แล้วก็อีก 1F ในหลักเดิมค่ะเสร็จแล้วก็ถัก2โซ่แล้วก็เว้น2หลักค่ะแล้วก็ 1x single crochet นะคะในหลักต่อไปเราก็จะได้คล้ายๆเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ทำซ้ำค่ะถัก2โซ่เว้น2หลักแล้วก็ถัก 1F 2โซ่แล้วก็อีก 1F ในหลักเดิม2โซ่เว้น2หลักแล้วก็ 1x ค่ะท
ำซ้ำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ2 โซ่แล้วก็1 x ในหลักสุดท้ายค่ะก็จะเสร็จแถวที่2แล้วนะคะแถวที่3ให้เริ่มต้นด้วย4โซ่ค่ะกลับด้านแล้วเราจะเริ่มทำกลีบด้วยการทำป๊อปคอร์นนะคะให้เราเกี่ยวไหมพรมแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางระหว่าง2 f นะคะเกี่ยวไหมพรมแล้วดึงขึ้นมาตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด3ห่วงทำอีกรอบหนึ่งก็จะได้5ทำอีกรอบหนึ่งก็จะได้7ค่ะเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวแล้วก็ลอดผ่าน6 อันแรกนะคะแล้วก็1 x แล้วก็2 โซ่ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้ดอกที่2แล้วก็2 โซ่ค่ะแล้วก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ดอกที่3เมื่อเราจะทำไปที่ดอกถัดไปนะคะให้เราถัก1 โซ่แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะทำดอกนะคะเกี่ยวไหมจิ้มลงไปควักออกมาเกี่ยวไหมจิ้มลงไปควักออกมาเกี่ยวไหมจิ้มลงไปควักออกมาทำ3 ดอกแล้วก็2 โซ่แล้วก็ทำอีกดอกหนึ่งแล้วก็2 โซ่แล้วก็ทำอีกดอกหนึ่งนะคะพอจะไปดอกถัดไปก็ให้ทำแค่1 โซ่ค่ะ1 โซ่แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเราทำซ้ำไปเรื่อยๆเราไปดูว่าตอนจบจะเป็นยังไงเมื่อทำกลีบสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะไม่ต้องถัก1 โซ่นะคะแต่ให้เราถัก1 F กับหลักสุดท้ายค่ะถัก1 F กับหลักสุดท้ายนะคะแถวที่3ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะต่อไปขึ้นแถวที่4นะคะเราถักดอกบัวไปแล้วแถวที่4เราจะทำเสาค่ะให้เริ่มต้นที่4 โซ่ค่ะกลับด้านแล้วให้เริ่มที่ตรงกลางระหว่างดอกไม้กลีบแรกกับกลีบที่2นะคะให้ถัก1 F
แล้วก็1โซ่แล้วก็ทำช่องว่าง 1F ในช่องว่างถัดไปค่ะแล้วก็1โซ่แล้วก็ 1F ในช่องว่างถัดไปค่ะ1โซ่แล้วก็ 1F ในช่องว่างถัดไปทำแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะตรงส่วนสุดท้ายนี่ต้องระวังนะคะพอทำกริบก่อนสุดท้ายเสร็จนะคะให้เราจิ้ม F ที่หลักสุดท้ายค่ะไม่ได้ทำในช่องว่างนะคะแต่เราต้องทำที่หลักสุดท้ายเลยเพื่อที่จะให้มันตรงค่ะพอเสร็จตรงนี้เราก็ครบ4แถวก็เสร็จลายของเรา1ครั้งแล้วค่ะต่อไปนะคะเราจะทำซ้ำลายเดิมก็คือจะกลับไปวนไปที่แถวแรกให้เราเริ่มต้นที่4โซ่ค่ะพอเราเริ่มต้น4โซ่แล้วก็ทำ F ในช่องว่างแรกนะคะพอทำ F ในช่องว่างแรกเสร็จแล้วก็ทำ F ในหลักถัดไปก็คือทำ F ในทุกหลักนะคะให้ระวังที่หลักสุดท้ายทำ F เสร็จแล้วนะคะก็ทำในช่องว่างแล้วก็ทำในหลักสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะแนะนำให้เพื่อนๆนับอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความถูกต้องพอเราทำแถวนี้เสร็จแล้วต่อไปก็แถวที่2ก็เหมือนเดิม1โซ่กับด้านทำ x ในหลักแรกโซ่2เว้นไป2หลักแล้วก็ทำ1F 2โซ่ 1F ในหลักถัดไปแล้วก็2โซ่แล้วก็ 1x ก็จะประมาณนี้ค่ะและไกด์ไลน์สำหรับการถักเสื้อกั๊กนะคะก่อนอื่นก็คือเราจะเริ่มถักจากทางด้านหลังเสื้อกั๊กตัวนี้นะคะ1แถวจะทำดอกบัวทั้งหมด14ครั้งนะคะดังนั้นดอกบัว14ครั้ง14คูณ6เท่ากับ84นะคะแล้วก็บวกไปอีก4ก็คือเราจะเริ่มต้นที่88โซ่ค่ะสำหรับใครที่อยากทำขนาดที่ใหญ่กว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนดอกบัวโดยการบวก6ไปเรื่อยๆนะคะความยาวก็คือเราจะทำแพทเทิร์นไปจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะโดยเสื้อกั๊กตัวนี้เนี่ยจะทำซ้ำไปทั้งหมด11ครั้งค่ะส่วนด้านหน้านะคะด้านหน้าเราก็จะทำเหมือนด้านหลังเริ่มต้นที่88โซ่ค่ะเราจะทำซ้ำไปทั้งหมด9ครั้งนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเว้นตรงช่วงคอนะคะเว้นตรงช่วงคอทำยังไงก็คือเราจะถักไปทั้งหมด4ดอกพอถัก4ดอกเสร็จแล้วนะคะก็ให้ถักกลับแถวที่10ถัก4ดอกแถวที่11ถัก4ดอกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ค่อยไปเริ่มต้นอีกฝั่งหนึ่งหลังจากนั้นก็เย็บเข้ากับแผ่นหลังแผ่นสี่เหลี่ยมด้านหลังนะคะเท่านี้ก็จะได้แล้วนอกจากนี้เพื่อเก็บงานให้มีความสวยงามนะคะเราก็จะถัก 1F double crochet นะคะโดยรอบคอ1รอบนะคะแล้วก็แขนด้านข้างจากด้านหน้าไปด้านหลังอีก1รอบค่ะเชือกมัดจะถัก51โซ่แล้วก็ถัก x ในแต่ละโซ่นะคะก็จะได้ทั้งหมด50x ทำทั้งหมด4เส้นแล้วก็เอาไปเย็บติดในตำแหน่งใต้วงแขนนะคะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ